ไอ้พวกเฮียรีบมากันครับรีบมาครับผมรีบมาพวกเฮียมึงจะทำเถื่อนมืออีสัตว์รีบมาไอ้เฮียมาลองมูกูกันอีดอกเอ้ยมาแถวนี้ตอนจะอธิษฐานนะครับให้หลวงพ่อเข็มมาเชิญดูกันนะครับว่าไอ้สัตว์แอลิน่าหีเรียกขึ้นมาไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เราคนนี้ดอกคือกูรู้ไอ้สัตว์มาดิสัตว์กลัวพ่อมึงเฮียก็กลัวว่าดิดาวเตโมสมุเตเฮหัวคุยอีสัตว์สมิหีสมุเตเฮลำบากเย็ดแม่พ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เฮียทำเฮียมึงเลยสัตว์ดูเจอกูอีดอกแต่เซมป้าหัวควยมันพ่องพังอีดอกซิมูเตเฮ่เฮ่ซิมาเฮ่ควยเพ่มันตายเฮ้ยอู้อีดอกมันไม่ได้ไงครับเนี่ยเฮ้ยไอสัตว์ไอลาบงูกูถ่ายกับมึงเย็ดแม่งอยู่เฮียเฮียเออเซ่เซ่แบบเซ่เฮ้ยเฮียมึงดูเฮียมึงเนี่ยไอสัตว์กูเฮียแล้วมึงกูภาษาพาเซอร์เมาส์เลยอีดอกมึงกูอีดอกไอสัตว์อย่ามาซื้อเฮียกูอีดอกกูจับเย็ดแม่ทำมีอีดอกพ่อเป็นประวานไงไอสัตว์กูเฮียเรื่องภาษาอีดอกอยากกูหลงกูอยากพูดมีปัญหาเลยไอสัตว์ภาษาบาเซลแม่งภาษาจังไรเฮียกูพูดมาตั้งนานพ่อเป็นบอลมอยดอกกูเป็นคนคือบอลมอหน้างูตายหยอกแม่งหน้าตัวมีสัตว์แย่แม่หน้าหนังหีสัตว์ต้นตีหยอกหนังหีเฮ้ยเฮียพอมันกูพูดมากจังวะสัตว์เหยียบแม่อยู่กูจบหน้าฮาแคร์ไอสัตว์เอ็มบอลมอหน้าหีเนี่ยเฮียกูจะพูดมากเยอะเจ็บคอไอสัตว์อยู่สัตว์เย็บแม่เฮ้ยไม่ว่ากูไปขี้มาแล้วไหนเฮียกูไปข่มขืนประวานบ้าพยาเสียมอยเฮียไปข่มขืนงูกูได้พูดได้สัตว์แล้วมึงตกใจกันเนี่ยเฮียพูดกันมึงงูเนี่ยสัตว์พากูแหกปากใครบอกเลยเฮียมึงพูดอะไรของกูพูดเฮียหนามึงไอสัตว์แหกปากพูดมากเรื่องของกูสัตว์ก็มึงบอกว่ามึงกูภาษาแพร่เซลมอลอีสัตว์กูอยากพูดมั่งแล้วมึงเป็นเฮียมึงนั่นไหนอีดอกคออีเฮียไอสัตว์มึงเป็นเฮียเลยอีดอนมึงได้ยินไอสัตว์มึงแหกมึงได้ยินในหูมึงอีดอกไอสัตว์ว่ากูพูดไปเรื่อยเฮียไอสัตว์พอดีกูพูดมากเกินไปพอดีเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ผลที่ว่าสัญลักษณ์ของหีปลาวานมันคือหีของปลาช่อนแล้วแม่งมันเหมือนงูสัตว์แล้วมันคือการพูดภาษาพาเซลของงูปลาวานทำให้เกิดสารเสพติดได้เฮียผิดเรื่องไอ้สัตว์ลุงพูดเฮียกันนานไอ้สัตว์จะมาพูดมากกันจังไอ้เฮียผมจะขึ้นห้องไปข่มขืนกันเนี่ยไอ้สัตว์ก็เรื่องของกูอีดอกก็ขอแบบนั้นไอ้เฮียกูพูดมานานมันคือภาษาพาเซลมาที่แบบโคตรจังเลยอับปีหน้าหีก็กูไปรู้มาจากวอเตอร์มอลหัวคุยแล้วกูไปข่มขืนวอเตอร์มอลไอ้เฮียนี่ก็มองกูทำคุยเลยสัตว์มองเฮียอะไรกันเฮียให้กับมองกันเฮ้ยสัตว์ไปก่อนนะไอ้ดอกเอาอีกเลยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรนะมันคือแปลกๆนะเสียงเฮียอะไรกันนะกูไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนั่นมันคือทางเฮียขอกูหักอีสัตว์ช่วยกูก่อนอีดอกขอกูจะหักอีสัตว์ทางลูกใครตายอีสัตว์มึงยืนตาค้างตาหลอดเฮียอะไรเฮียดูอมควยแล้วแม่งเฮียโอ้ยาตายใหญ่ที่น้อยเฮียมาช่วยปลดปานนี่ก็ด้วยไอสัตว์มีคนตายแถวนี้อีดอกไอ้เฮียแกมึงมาช่วยก่อนนะไอสัตว์ลุงตายเหมือนกูไอ้เฮียเอาโลมาให้ป่ะไอสัตว์มึงรีบไอสัตว์เอาโลก่อนมันนี่อะไรสัตว์กระจานกับไอ้เฮียนี่มันโดนข่มขืนตายเฮียโดนโมหรือว่าโดนขี่กระสือตายหาไอ้เฮียมึงก็พูดมากใจไอสัตว์มันแค่โดนแบบข่มขืนลากป่ามียี่กับนกก็เฉยสัตว์ไปดอกพ่อพังโอ้ไปกับอีดอกมันมีเหรอมันเนี่ยสัตว์อีสัตว์เย็บมาอีดอกบุหรี่สุดใจสันฉีกูจะไปพามึงไปข่มขืนในป่าลงไพ่ข่มขืนมาลายด้วยนะไอ้เซอร์มึงไม่พูดมากขนาดไหนเยี่ยมไม่แหกปากอีประวันพ่อมึงไอ้สัตว์เฮ้ยนี่มันนกกางเขนหรืออีดอกมันยืนเยี่ยสูบบุหรี่ตรงนี้เนี่ยสัตว์พ่อเยี่ยไฟไหม้บ้านอีสัตว์เยี่ยตายแล้วนกตายดอกไอ้เยี่ยแม่งกูดุทำผิดอีสัตว์เฮ้ยสัตว์ผมไม่คนนี้ไม่ใช่ใจจริงพี่โบนโมนาหีมันโดนข่มขืนไอ้สัตว์มึงมาทำเยี่ยมึงนะฮะไอ้เด็กเยี่ยลูกดีนกสวยๆมันตามันรถจ่าไปข่มขืนมันหล่อยเขี้ยวแอบเอาไฟมาเผาหล่อยอีดอกทอนหน้าหนังหีนุ่มทำสิไอ้สัตว์ทำมันต้องถึงตายได้เขี้ยวสงสารนกชิบหายไอ้เหี้ยอุตส่าห์เกิดไปเป็นควายเขี้ยวโดนควายข่มขืนอีดอกมึงพูดมากชิบหายอีดอกซับหน้าอย่างนั้นนี่มึงคือหน่วยพิเศษด้วยที่แล้วมันจะเกิดมาเป็นแบบเศษขี้หีดูดิเหี้ยขี้ประวานดูดิมันเกิดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์มาอีเหี้ยพูดสัตว์เหี้ยนี่ดอกโอ้โหยืมดิสัตว์กูพาไปสบบุญนี่ดอกหน้าหีกดไลค์ด้วย